ความน่าสนใจในท่าทีบางจังหวะก้าวและท่าทีของแต่ละพรรคการเมืองนักการเมืองในการลงพื้นที่พบชาวบ้านหาเสียงไกลๆหรือแม้กระทั่งการจัดกิจกรรมระดมทุนระหว่างเส้นทางก่อนถึงวันประกาศพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งสส2 มกราคม 2562 นับแต่พรบเลือกตั้งสสมีผลบังคับใช้และมีการปลดล็อกให้ทำกิจกรรมได้ตั้งแต่วันที่ 11 ธันวาคม 2561 เป็นต้นมาน่าสนใจไม่เพียงแต่ท่วงท่าของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.กับความรั้งรอในการตัดสินใจแสดงตนในฐานะนักการเมืองเต็มตัวและในฐานะว่าที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่จะถูกเสนอชื่อโดยพรรคพลังประชารัฐเป็นพรรคพลังประชารัฐที่ไม่ควรลืมบริบทของ4รัฐมนตรีอุตตมะสุวิทย์สนธิรัตน์และกอบศักดิ์ที่ติดค้างคำตอบในคำถามและติดค้างสัญญาณสปิริตที่ว่าจะลาออกจากรัฐมนตรีลงมาบริหารจัดการในพรรคพลังประชารัฐอันคล้ายกับที่พลเอกประยุทธ์ถูกทวงถามจากนักข่าวกับจุดยืนการตัดสินใจในการก้าวขาอีกข้างออกมาจากอำนาจนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.เพื่อลงมาเป็นผู้เล่นเต็มตัวหลังเกมแข่งขันเลือกตั้งเริ่มนับหนึ่งตั้งแต่พรบสสมีผลบังคับใช้ที่วันแรกๆพลเอกประยุทธ์ลงพื้นที่ไปพบชาวบ้านทันทีเป็นพลเอกประยุทธ์หรือนายกลุงตู่ที่หลังจากอาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีด้านกฎหมายออกมากระตุกเตือนให้ระวังการวางตัวในฐานะยังเป็นข้าราชการการเมืองที่ต้องเป็นกลางระหว่างแต่งตัวรอไม่งั้นจะเข้าข่ายผิดหากไปมีพฤติกรรมหาเสียงทำให้พลเอกประยุทธ์ออกอาการระวังตัวเองในจังหวะการเคลื่อนขยับทั้งการลงพื้นที่พบปะชาวบ้านและการแสดงท่าทีความเห็นทางการเมืองแม้ล่าสุดวันวานที่ถูกถามปมองค์กรต่างประเทศเข้ามาสังเกตการเลือกตั้งก็ไม่พูดโดยอ้างว่าตอนนี้จะพูดอะไรต้องระวังไม่อยากพูดการเมืองให้เป็นเรื่องของการเมืองเป็นเรื่องของกกต.และว่าเวลานี้พูดอะไรบางครั้งต้องติดเบรกตัวเองเอาไว้ถ้าพูดอะไรผิดขอให้ช่วยท้วงติ่งด้วยเพราะบางทีก็อาจจะพูดเลยเถิดไปเนื่องจากเป็นคนที่ปากกับใจตรงกันและไม่วายทิ้งทุ่นว่าทุกสาขาอาชีพไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้วันหน้าทุกคนต่างสำคัญตำรวจทหารก็สำคัญกระนั้นในจังหวะคู่ขนานก็น่าสนใจในท่วงทำนองการขยับของพรรครวมพลังประชาชาติไทยของสุเทพเทือกสุบรรณลุงกำนันแห่งกปปส.หนึ่งในพรรคกองหนุนในก๊กอำนาจคสช.ที่กำลังแปลงกายเป็นรัฐบาลใหม่จากการเลือกตั้งในยี่ห้อพลังประชารัฐอันสอดรับคล้ายคลึงกันอยู่ในทีแม้กิจกรรมล่าสุดกับการจัดระดมทุนที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์ของ2 พรรคนี้รวมพลังประชาชาติไทยเป็นหนึ่งในพรรคใหม่ที่เกิดขึ้นเพื่อสู้ศึกการเลือกตั้ง 24 กุมภาพันธ์ 62 และถูกจับตามากว่าเป็นพรรคที่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจของคสช.เมื่อเอ่ยชื่อพรรครวมพลังประชาชาติไทยเชื่อว่าทุกคนต้องนึกถึงสุเทพเทือกสุบรรณลุงกำนันของกลุ่มนกหวีดเจ้าของวลีตระบัดสัตว์เพื่อชาติแม้จะไม่มีตำแหน่งแห่งหนเป็นผู้บริหารพรรคแต่บารมีนั้นมากมายล้นพรรคทีเดียวพูดอะไรแต่ละครั้งทุกฝ่ายก็จับจ้องตีความไปต่างๆนานาโดยเป็นที่รู้กันว่าคนส่วนใหญ่ของรวมพลังประชาชาติไทยที่ใช้ตัวย่อรปช.นั้นคือการก่ายร่างของเครือข่ายกปปส.ที่เคยชุมนุมข้ามปีต่อต้านพรบนิรโทษกรรมสุดซอยและลุกลามเป็นการขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรก่อนที่คสช.เข้ายึดอำนาจ 22 พฤษภาคม 57 ดังนั้นจึงไม่แปลกอะไรกับท่าทีของลุงกำนันที่ออกมาก่อนหน้านี้ที่เชียร์และหนุนแบบสุดลิ่มทิ่มประตูให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปลุงกำนันแม้จะไม่ใช่ผู้บริหารพรรคแต่กรรมการทั้งหมดทั้งมวลของพรรคล้วนขับเคลื่อนโดยลุงกำนันแทบทั้งสิ้นโดยเฉพาะการสร้างมวลชนการหาสมาชิกพรรคด้วยการเดินคารวะแผ่นดินตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคมจนถึงวันนี้เกือบจะ2 เดือนเต็มไปมาทั่วทุกสารทิศมีคนต้อนรับหนาตาบ้างถูกขับไล่บ้างแต่บทบาทที่ลุงกำนันแสดงออกมานั้นถือว่าเป็นชั้นเซียนการเมืองเลยทีเดียวเพราะยิ่งเดินยิ่งโดนด่าโดนไล่ทำให้กระแสของรปช.ถูกพูดถึงต่อเนื่องนับเป็นการสร้างแบรนด์ได้รวดเร็วทีเดียวแม้จะไม่ใช้ยุทธวิธีการดูดดึงอดีตสสมาเข้าร่วมเพื่อหวังที่นั่งในสภาเหมือนพลังประชารัฐพรรคคู่ขนานที่ชูบิ๊กตู่เป็นนายกรัฐมนตรีเหมือนกันก็ตาม
แต่ทิศทางการขับเคลื่อนที่ผ่านมาบ่งบอกชัดเจนว่ามีเป้าประสงค์เดียวกันแถมรปช.ยังได้อานิสงส์หลายๆอย่างไม่ต่างจากพลังประชารัฐด้วยจะว่าไปแล้วรปช.และพลังประชารัฐก็ดูคล้ายกับแนวทางของเพื่อไทยและไทยรักษาชาติที่พรรคหนึ่งตั้งใจกวาดที่นั่งแบบแบ่งเขตอีกพรรคหวังบัญชีรายชื่อนั่นเองจึงต้องมาลุ้นกันหลังเลือกตั้งฝ่ายไหนจะได้มากกว่ากันนับจากวันนี้ไปจนถึงวันประกาศพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งถือเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญของการจัดทัพในการสู้ศึกเลือกตั้งแน่นอนนาฉากทุกพรรคจะต้องต่อสู้ขับเคี่ยวกันกับรปช.ของลุงกำนันหลายคนมองว่าฐานเสียงหลักน่าจะอยู่ที่ปักใต้คู่แข่งที่สำคัญย่อมหนีไม่พ้นประชาธิปัตย์อู่ข้าวอู่น้ำเดิมที่เคยประกาศว่าจะกลับไปอีกนั่นเองแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามีปัญหาอะไรกันยังพูดคุยกันฉันพี่น้องเหมือนเดิมและยังอาจเป็นตัวเชื่อมประสานให้ร่วมกันไปสู่จุดหมายของทั้งสองฝ่ายในอนาคตก็ได้ขึ้นอยู่กับใครจะเป็นแต้มต่อมากกว่ากันเท่านั้นเพราะในอดีตสุเทพเคยสร้างผลงานอันลือลั่นด่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้ว1 สมัยนั่นเองเป็นลุงกำนันที่ออกมาส่งสัญญาณชัดว่าไม่คิดว่าหลังเลือกตั้งพรรคที่ได้สสเป็นอันดับ1จะต้องเป็นพรรคที่ได้รับความชอบธรรมในการจัดตั้งรัฐบาลโดยควรดูหลักเกณฑ์ตามรัฐธรรมนูญที่บอกว่าใครที่สามารถรวบรวมเสียงข้างมากของรัฐสภาได้ก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ที่ก็เท่ากับว่าลุงกำนันกำลังส่งสัญญาณตอบรับกับทิศทางของพรรคพลังประชารัฐที่เพิ่งปรับยุทธศาสตร์ที่จะเดินหน้าให้ตัวเองได้เสียงให้ได้126ที่นั่งเป็นอย่างน้อยเพื่อผนวกรวม250สวที่อยู่ในมือรัฐบาลคสช.อยู่แล้วรวมเป็น376ซึ่งเป็นเสียงข้างมากของรัฐสภาสามารถตั้งนายกรัฐมนตรีได้ก่อนค่อยตั้งรัฐบาลโดยยังไม่สนใจที่จะจับคั่วก่อนตั้งรัฐบาลที่ไม่ควรลืมว่าด้วยท่าทีของศึก3ก๊ก1กลุ่มคือ1ก๊กฝ่ายอำนาจรัฐบาลคสช.พรรคพลังประชารัฐและพรรคกองหนุน2ก๊กนายทักษิณพรรคเพื่อไทยและพรรคแบงค์ร้อย3ก๊กพรรคประชาธิปัตย์และ1กลุ่มพรรคที่พร้อมจับมือกับทุกพรรคอย่างภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนาชาติพัฒนาย่อมยากที่จะจับตัวกันได้โดยง่ายหากไม่มีศาลตั้งต้นดังนั้นการปรับยุทธศาสตร์ชูจุดแข็งความได้เปรียบของการมี250เสียงสวในมือของก๊กฝ่ายอำนาจคสช.และการส่งสัญญาณดังจากสุเทพรวมถึงการประคองตัวในอำนาจต่อของนายกลุงตู่อย่างระมัดระวังทุกฝีก้าวอาจเป็นคำตอบที่แทบจะไม่ต้องถามต่อว่าการตีตัวตอบของลุงตู่จะเป็นไปตามรถแมพและกติกาที่ออกแบบไว้ได้อย่างไร้ปัญหา